รับหน่วยงานทางภาครัฐนะคะเขาก็จะมาตั้งบูธให้ความรู้กับน้องๆโดยประสงค์ในกลางวันค่ะส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมค่ะแล้วก็ทางขวามือนี้ค่ะนี่ก็เป็นร้านของฝากคาร์บอนของเรานะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะคะขอบคุณค่ะ